ากสิเจอประโยคคำถามที่ตอบตัวเองสักคำยังทำบ่ได้เมื่อถูกเธอทิ้งทั้งที่บอกเข้าใจสิขายตายก็ตอบบ่ได้คำถามผิดคนตอบบ่อยู่คนอยู่บ่ฮู้สิตอบจังไดก็มีแต่เธอผู้เดียวที่ตอบได้สิให้ทางใครเจ็บใจและได้ก็ทนคนตอบบ่อยู่คนอยู่ก็ยังต้องฟังเป็นยังคือเลิกกันทั้งที่รักกันมาตั้งโดนยังคือเหตุผลก็อยากสิรู้คือกันนั่นล่ะก็เมื่อเธอคนที่หักสุดใจจากไปด้วยการบ่เว้าบ่จามื้อนี้อยากสิลบที่สุดขอบฟ้าบ่มาพบหน้าเลยกับไผบ่อยากสิเจอประโยคคำถามที่ตอบตัวเองสักคำยังทำบ่ได้เมื่อถูกเธอทิ้งทั้งที่บอกเข้าใจสิขายตายก็ตอบบ่ได้พันถามผิดคนตอบบ่อยู่คนอยู่บ่ฮู้สิตอบจังไดก็มีแต่เธอผู้เดียวที่ตอบได้สิให้ทางใครเจ็บใจก็ได้ทนคนตอบบ่อยู่คนอยู่ก็ยังต้องฟังวนเป็นยังคือเลิกกันทั้งที่รักกันมาตั้งนานยังคือเหตุผลก็อยากสิรู้คือกันนั่นล่ะบ่อยากสิเจอประโยคคำถามที่ตอบตัวเองสักคำยังทำบ่ได้เมื่อถูกเธอทิ้งทั้งที่บอกเข้าใจสิขายตายก็ตอบบ่ได้พันถามผิดคนตอบบ่อยู่คนอยู่บ่ฮู้สิตอบจังไดก็มีแต่เธอผู้เดียวที่ตอบได้สิให้ทางใครเจ็บใจก็ได้ทนคนตอบบ่อยู่คนอยู่ก็ยังต้องฟังวนเป็นยังคือเลิกกันทั้งที่รักกันมาตั้งนานยังคือเหตุผลก็อยากสิรู้คือกันนั่นล่ะคนตอบบ่อยู่คนอยู่บ่ฮู้สิตอบจังไดก็มีแต่เธอผู้เดียวที่ตอบได้สิให้ทางใครเจ็บใจก็ได้ทนตอบบ่อยู่คนอยู่ก็ยังต้องฟังวนเป็นยังคือเลิกกันทั้งที่รักกันมาตั้งนานยังคือเหตุผลก็อยากสิรู้คือกันนั่นล่ะ โว้ยลายนี่ก็ได้